นุกคิดวิทยาศาสตร์เข้าสู่ช่วงแรกของรายการครับสนุกคิดวิทยาศาสตร์วันนี้เรามาคุยเรื่องเครื่องชนอนุภาคครับครับผมเด็กๆน้องๆหนูๆหลายคนอาจจะไม่รู้จักเครื่องชนอนุภาคใช่ฮะหรือจริงๆเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเครื่องเร่งอนุภาคนะครับเครื่องเร่งสิ่งที่เป็นพื้นฐานที่นักวิทยาศาสตร์และนักฟิสิกส์เราศึกษามาในอดีตนะครับมันมีข้อมูลหนึ่งที่น้องๆหนูๆต้องเตรียมไว้ในหัวสมองก่อนที่จะทำความรู้จักเรื่องเครื่องชนอนุภาคหรือเครื่องเร่งอนุภาคก็คือในบรรดาแรงที่มีผลต่อสิ่งต่างๆในโลกของเรานะครับเขาบอกว่าเราจะมีแรงพื้นฐานอยู่4แรงคำว่าแรงพื้นฐานคือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติไม่มีใครไปสร้างแรงนี้ขึ้นมาแล้วก็มีอยู่ตลอดไปตลอดกาลไม่มีวันหายแรง4พื้นฐานที่มีอยู่ทุกวันนี้ก็คือ1คือแรงโน้มถ่วงไม่ว่ายังไงก็ตามเราก็ยังมีแรงโน้มถ่วงอยู่บนโลกเราหรือแม้แต่ดาวบางดาวดวงจันทร์ก็ยังมีแรงโน้มถ่วงอ่อนๆดาวอังคารก็ยังมีแรงโน้มถ่วงอ่อนๆเพราะฉะนั้นแรงโน้มถ่วงเป็นแรงพื้นฐานอันดับแรกแรงพื้นฐานอันดับ2คือสนามแม่เหล็กไฟฟ้าพอเราสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าขึ้นมามันจะมีแรงดูดและแรงผลักโดยธรรมชาติของมัน3คืออะไรครับแรงนิวเคลียร์แบบเข้มและแบบอ่อน3และ4ในเวลาเดียวกันก็คือแบบเข้มและแบบอ่อนใช่เพราะว่าปฏิกิริยานิวเคลียร์เนี่ยเราสามารถสร้างได้หลายระดับถ้าสมมุติว่าเกิดขึ้นโดยธรรมชาติก็ยกตัวอย่างดาวฤกษ์ใช่ไหมฮะนิวเคลียร์ฟิวชันอย่างดาวฤกษ์อย่างดวงอาทิตย์ก็คือปรากฏการณ์ธรรมชาติที่มีการบีบอัดแร่ธาตุเป็นจำนวนมากจนกระทั่งเกิดการฟิวชั่นกันแล้วก็เกิดเป็นพลังงานธรรมชาติออกมานะครับทุกวันนี้เราสามารถสร้างแรงพื้นฐานขึ้นมาได้ 2-3 อย่างก็คือเราสามารถสร้างสนามแม่เหล็กไฟฟ้าได้เราสร้างแรงนิวเคลียร์อย่างอ่อนได้เรายังสร้างแรงนิวเคลียร์อย่างเข้มไม่ได้เพื่อให้นักวิทยาศาสตร์เข้าใจแรงพื้นฐานเหล่านี้มากยิ่งขึ้นเราจึงต้องสร้างเครื่องเร่งอนุภาคหรือเครื่องชนอนุภาคขึ้นมาครับหลักการของเครื่องชนอนุภาคก็คือเราจะต้องสร้างสถานที่ที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีระยะทางไกลๆเครื่องเร่งอนุภาคของโลกทุกวันนี้นะครับมีหลายแห่งแต่ที่เป็นขนาดใหญ่มากที่สุดที่ใช้งานอยู่ตอนนี้นะครับชื่อว่า LHC Large Hadron Collider เป็นเครื่องเร่งอนุภาคขนาดใหญ่สร้างโดยสถาบันที่ชื่อว่าเซิร์นตั้งอยู่ที่ชายแดนประเทศฝรั่งเศสและสวิตเซอร์แลนด์นะครับอยู่ใกล้กับกรุงเจนีวาเป็นอุโมงค์ที่อยู่ใต้ดินมีความยาวถึง27กิโลเมตรเป็นเส้นวงกลมยาว27กิโลเมตรที่ต้องยาว27กิโลเมตรนี่เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าถ้าเราอยากจะเร่งอนุภาคให้มันชนกันเราจะต้องให้อนุภาคตัวนั้นเนี่ยมีความเร็วสูงมากๆซึ่งวิธีการเร่งก็คือสร้างชุดสนามแม่เหล็กขึ้นมาแล้วก็ผลักดันให้อนุภาคมันวิ่งวนไปวิ่งแล้วสปรินต์ตัวเองทำความเร็วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้นะครับเครื่อง LHC ที่สถาบันเซิร์นสร้างขึ้นมานะครับสามารถทำความเร็วในการพุ่งชนของอนุภาคได้ที่7 TeV คืออะไรหน่วย TeV เนี่ยคือเทราอิเล็กตรอนโวลต์ถ้าสมมุติว่าเราปล่อยอนุภาค2ตัววิ่งในทางตรงกันข้ามกันวิ่งวนไปจนกระทั่งได้ความเร็ว7 TeV ทั้ง2ฝั่งตอนที่เราปรับเส้นทางการวิ่งของเขาให้มาชนกันเนี่ยมันจะมีกำลังหรือพลังงานในการชนกันอยู่ที่14เทราอิเล็กตรอนโวลต์ครับซึ่งจะทำให้เกิดการรวมตัวกันของอนุภาคใหม่ๆทำให้เราสามารถค้นพบอนุภาคที่มันเล็กกว่าโปรตอนเล็กกว่าโปรตอนเนี่ยโปรตอนเนี่ยรวมกับอิเล็กตรอนเกิดเป็นธาตุต่างๆใช่ไหมครับครับเราสามารถทำให้มันเล็กกว่าโปรตอนลงไปในระดับอนุภาคที่เรียกว่าฮิกโบซอนได้ไม่เคยได้ยินเลยฮิกโบซอนนี่ต้องนักวิทยาศาสตร์เลยถึงจะเข้าใจนะฮะทุกวันนี้เราสามารถทำได้นะครับเครื่อง LHC เนี่ยอยู่ที่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับเริ่มทำงานครั้งแรกเนี่ยในปี 2008ถ้าเป็นปีพ.ศ. บ้านเราก็ประมาณ 2511 สร้างงานทดลองงานวิจัย ลองชนกันของอนุภาคสร้างความรู้สร้างความเข้าใจให้กับนักวิทยาศาสตร์มากมายแล้วก็ทำงานมาจนถึงประมาณปี 2019 ที่ผ่านมาเกิดสภาวะอิเล็กตรอนรั่วไหลโปรตอนรั่วไหลก็เลยต้องหยุดซ่อมไปครับ3 ปีเต็มโอ้โหใช้เวลาซ่อมนานมาก3 ปีเต็มนะฮะมาปีนี้ครับ2024นะครับเครื่อง LHC ที่สถาบันเซิร์นสร้างไว้ที่สวิตเซอร์แลนด์
กำลังจะกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งหลังจากซ่อมแซมเสร็จแล้วนะครับแล้วก็มีเรื่องที่น่าดีใจนะครับที่จะได้เล่าในรายการนี้นะครับก็คือทางสถาบันเซิร์นเนี่ยกำลังพิจารณานะครับเพื่อที่จะหาทุนในการสร้างเครื่องชนอนุภาคตัวใหม่ เพื่อให้เรามีความรู้มากยิ่งขึ้นคุณอีก ใหญ่กว่าเดิมมากเลย ตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาเราเรียนรู้เรื่องหนึ่งครับว่าแรงพื้นฐานทั้ง4เนี่ยนะฮะแต่งานวิจัยเนี่ยค้นพบว่าบางจังหวะของการสลายของโปรตอนที่สถานะหนึ่งมันจะมีมุมที่การกระจายของโปรตอนเนี่ยที่115องศาอยู่เสมอซึ่งอันเนี้ยนักวิทยาศาสตร์บอกว่าเรายังหาคำตอบนี้ไม่ได้ว่าเพราะอะไรมันถึงต้องกระจายตัวในมุม115องศาอยู่เสมอเป็นอย่างนี้ทุกครั้งก็เลยนักวิทยาศาสตร์ตั้งทฤษฎีว่าหรือความรู้ของมนุษย์เนี่ยที่มีความรู้ต่อแรงทั้ง4เนี่ยอาจจะมีความรู้ที่ลึกล้ำกว่านั้นที่มนุษย์ยังไม่รู้นั่นก็คือหมายความว่าเราอาจจะมีแรงที่5เกิดขึ้นที่เป็นแรงพื้นฐานอยู่ในจักรวาลแล้วมันจะให้คำตอบเลยนะครับว่าจักรวาลของเราเนี่ยทำไมอยู่ดีๆเนี่ยพื้นที่ว่างๆมีไฮโดรเจนสะสมเป็นจำนวนมากแล้วกลายเป็นดาวขึ้นมาได้ยังไงนะฮะอยู่รวมตัวขึ้นมาได้ยังไงนั่นคือคำที่เรียกว่าสสารมืดเครื่องใหม่นี่แหละครับที่กำลังจะสร้างเนี่ยจะมีพลังในการชนกันของอนุภาคที่จะทำให้เราหาคำตอบของสสารมืดได้เครื่องเดิมเท่าไหร่นะ7 TeV ใช่ไหมฮะเครื่องใหม่เนี่ยจะมีความเร็วในการทำเร่งอนุภาคให้วิ่งเร็วได้ถึง100 TeV โห100 TeV ถ้า100 TeV รวมกับอีก100 TeV แล้ววิ่งมาชนกันเราอาจจะได้คำตอบใหม่ๆในสสารแห่งใหม่หรือว่าอนุภาคใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นโดยที่สามารถทำได้บนพื้นโลกเลยนะพื้นโลกนี่เลยใช่แต่มีข้อแม้ว่าอุโมงค์นี้ต้องอยู่ใต้ดินลึกๆลึกมากอย่างโปรเจกต์ใหม่เนี่ยนะฮะถ้าจะวิ่งได้ระดับ100 TeV เนี่ยตัวอุโมงค์เนี่ยต้องยาวถึง91กิโลเมตรยาวกว่า LSC เยอะเลย5เท่าแล้วอุโมงค์ใหม่เนี่ยความยาว91กิโลเมตรเนี่ยต้องอยู่ลึกลงไปใต้ดิน200เมตรโอ้โห200 เมตรเลยใช่ต้องอยู่ลึกมากเพราะว่าถ้าเกิดการชนกันแล้วเกิดภาวะฟิวชั่นอย่างรุนแรงเนี่ยมันเทียบเท่ากับระเบิดนิวเคลียร์เลยนะเพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ใต้ดินลึกมากๆเพื่อให้คนอยู่บนดินปลอดภัยมันอันตรายมากแต่โครงการนี้นะครับใช้เวลาสร้างอีกประมาณ5ปี10ปีกว่าจะได้ตัว FCC นะครับชื่อว่า Future Circular Corridor FCC ตัวใหม่ชื่อว่า FCC นะครับจบช่วงสนุกคิดวิทยาศาสตร์นะครับ